การประเภทนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยข้ามทุกขีดจำกัดของความแรง All New CBR 300Rเป็นช่วงเส้นทางที่สวยมากคือผ่านก็ต้องประทับใจอะค่ะนี่ผมก็กลายเป็นหมีไปแล้วอร่อยเยี่ยมเลยสุดยอดขนมปังจิ้มน้ำผึ้งเหนียวจังวะยาจางเป็นเมืองที่มีทะเลสวย1 ใน 29ชายหาดที่สวยที่สุดในโลกเป็นถนนเส้นหลักของเวียดนามเกือบ 2,000 กิโลเมตรจากภาคเหนือไปถึงภาคใต้เลยพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปที่ทะเลทรายมุ้ยแน่อารมณ์เหมือนหาดทรายเราอยู่บนเกาะที่เป็นทรายอย่างเดียวหลังจากที่ทีมบิสไลเดอร์ได้เดินทางมาท่องเที่ยวพักผ่อนกันที่ทะเลทรายแดงที่มุยเน่จนเป็นที่พอใจแล้วตอนนี้ก็ได้เวลาออกเดินทางไปพิชิตฝันกันต่อที่ทะเลทรายขาวซึ่งตั้งอยู่ห่างออกไปอีกประมาณ30 กิโลเมตรครับแต่ว่าก่อนจะไปถึงที่นั่นเราคงต้องขอพักรับประทานอาหารกลางวันกันก่อนซึ่งที่นี่ก็มีร้านอาหารที่ตั้งอยู่ริมทะเลให้เราได้ลิ้มลองอาหารเวียดนามรวมถึงซีฟู้ดสดๆจากทะเลด้วยครับก็เป็นไปตามสไตล์เมืองตากอากาศชายทะเลอารมณ์ก็คล้ายๆหัวหินพัทยาครับตอนนี้เราก็มาถึงร้านอาหารชายทะเลแล้วนะครับที่นี่ก็จะมีรีสอร์ทบ้านพักมีร้านอาหารไว้ให้บริการแก่นักท่องเที่ยวบรรยากาศก็เงียบสงบและสามารถมองเห็นวิวทะเลได้อย่างสวยงามไปถึงเราก็ไม่รอช้าครับเปิดอาหารเวียดนามใต้กันในหม้อนั้นก็จะเป็นแกงส้มมีอาหารประเภทซีฟู้ดทั้งต้มผัดตุ๋นกินแหนมกับผักหลากหลายชนิดอย่างแกงส้มมีผักอะไรก็ใส่ลงไปเลยครับส่วนรสชาตินั้นต้องบอกว่าอร่อยสุดๆไปเลยครับหลังจากรับประทานอาหารกลางวันกันเสร็จแล้วตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางไปที่ทะเลทรายขาวกันต่อแล้วครับซึ่งวิวสองข้างทางก็สวยงามและแปลกตาทีเดียวได้ขี่มอเตอร์ไซค์เลียบทะเลจีนใต้ผ่านขึ้นเนินทรายขนาดใหญ่เล่นโค้งลัดเลาะไปตามเส้นทางเรื่อยๆถนนก็เรียบเนียนรถก็ไม่ค่อยมีครับซึ่งพอขึ้นไปที่สูงเราจะสามารถมองเห็นวิวทะเลทรายที่กว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตามีทั้งสีแดงและสีขาวอยู่ในบริเวณใกล้ๆกันเลยครับแต่ที่ทะเลทรายขาวแม้จะเป็นจุดท่องเที่ยวแต่น้อยคนนะครับที่จะมาถึงเพราะถนนหนทางที่นี่ยังไม่ค่อยดีครับทะเลทรายขาวอ่ะสวยมากแต่ถนนยังทำอยู่ส่วนมากอะค่ะทะเลทรายขาวเขาจะเข้าไปไม่ถึงเขาก็เล่นแค่ทะเลทรายแดงบางคนยังไม่รู้เลยข้างในทะเลทรายขาวมียังไงมีรู้แต่ว่ามีแต่คิดว่ามันคงล้างมันคงไม่มีใครเข้าอะไรอย่างเงี้ยคนที่เข้าไปถึงไม่เยอะนอกจากว่าเป็นทัวร์คนเวียดนามเขาไม่เข้าไปนะเพราะเขาบอกถนนหนทางไม่สวยไม่ดีและระหว่างที่เรากำลังเข้าสู่ทะเลทรายขาวนั้นเราก็ได้พบกับทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่สีน้ำเงินเข้มตั้งอยู่กลางวงล้อมของผืนทะเลทรายเป็นภาพที่สวยงามตื่นตาตื่นใจมากๆครับโอ้เป็นสิ่งที่เหลือเชื่อมีทะเลสาบอย่างสวยงามเลยแล้วก็เราผ่านเราก็เห็นเขาปลูกต้นไม้อยู่บนทรายเขาก็จะเลือก
ต้นไม้บางชนิดที่สามารถปลูกได้แล้วก็ปลูกใกล้ๆกับทะเลสาบผักก็ต้องมีเขาก็ต้องมีเลือกที่ชนิดไหนที่สามารถปลูกได้ ตอนนี้เราก็เข้าใกล้ความฝันของเราเต็มทีแล้ว เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาติดตามกันครับว่า ในเมื่อความฝันได้มาบรรจบกับความจริง มันจะสวยงามขนาดไหนครับ ข้ามทุกขีดจำกัดของความแรง All New CBR 300Rในที่สุดความฝันของทีมบิดสไลเดอร์ก็เป็นจริง ตอนนี้เราอยู่กันที่ทะเลทรายขาวแห่งมุยเน่แล้วครับ ทรายไม่ละเอียดสีเหลืองนวลเหมือนกับทะเลทรายที่เราเห็นในหนัง ตอนนี้เรากำลังสัมผัสมันอยู่ครับ ภาพของทะเลทรายกว้างใหญ่ สุดเวิ้งว้าง เกินกว่าที่พวกเราจินตนาการไว้ แถมวิวของทะเลสาบที่ตั้งอยู่ใกล้ๆก็งดงามจริงๆครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะไปสนุกกับที่นี่แล้วล่ะครับ ครับผมตัวแทนกลุ่มนะครับแอฟริกาทวินพี่ดวงไปแล้วพี่ดวงครับออก เดี๋ยวนับก้าวก่อนจากตรงนี้ไปได้15 เมตรนะครับ15 เมตรตัวแทนกลุ่มของเรามีใครจะให้มากกว่านี้ไหมครับได้ตรงนี้ ดูแอปต่อจะไปได้ไกลแค่ไหนมาแล้วครับคุณแอปตัวแทนจากเวอร์ซิตไทยแลนด์คาวาซากิเวอร์ซิตไทยแลนด์ไปได้ปะได้โอเคพร้อมแล้วไปเลยวันพอได้โอเคได้นี่คือตายอย่าหยุดตรงนั้นไปได้ต่อเอาบิ๊กน้ำได้บิ๊กน้ำเอาน้อยล้มไม่ไกลกว่าคันนั้นน่ะอย่าหยุดจมสนิทแล้วเหมือนเดิมเจ้าที่มันจะเวงสุดยอดไปเลยครับแอฟริกาทวินถึงจะไปได้ไม่ไกลนักเพราะน้ำหนักของรถ
แต่แบบนี้ก็ถือว่าฟินครับ เดี๋ยวเรามาดูคุณแอฟจากค่ายเวอร์ซิสกันบ้าง ตอนนี้แกไปได้เคล็ดลับมาใหม่ คือการปล่อยลมยางให้อ่อนก่อนครับ เพื่อที่ให้ล้อสามารถที่จะตะกุยทรายได้ดีขึ้น มาดูกันครับว่าเขาจะทำได้สำเร็จหรือไม่ รอบแรกเหมือนจะยังไปได้ไม่ไกลนัก เดี๋ยวลองดูอีกสักตั้งครับ เอาใจช่วยคุณแอฟด้วยนะครับ เอาละครับในที่สุดรถของคุณแอฟก็ทะยานออกไปได้สำเร็จครับ สุดยอดไปเลยครับ อ้าว สุดท้ายก็ไปได้ไม่ไกลครับ รถจมทรายซะก่อน คงเป็นเพราะน้ำหนักของตัวรถที่มีมากเกินไปนั่นเองครับ แต่ว่ามันเสียหลักตรงที่มันแต่ว่าพี่จะประมาทตรงเอียงไหมล่ะแล้วก็ฮักมาถึงตะโต้ฟืดเลยมาถึงมาลองตรงได้นะถึงพูดเลยแบบเพราะว่าตรงนี้ต้องพูดแล้วอีกนิดเดียวคนไทยจมจริงเหรอระวังมันจะขาดนะดิมันไอ้ทรายมันโอบอยู่เนาะก่อนละเอียนก่อนเนี่ยฝั่งนี้ป่ะยิงสองเห็นไหมเนี่ยงานโตเลยถ้าโตนี่งานงอกเลยเนี่ยงั้นเหรอล็อกแล้วได้โอเคคนไทยกลับบ้านมาถึงแค่นี้ก็ถือว่า เมื่อพยายามถึงที่สุดแล้ว แต่ก็ไม่เป็นผล ตอนนี้คงต้องขอเอารถกลับไปจอด ไม่อย่างนั้นถ้าปล่อยให้ทรายติดโซ่แบบนี้ อาจจะเป็นปัญหาได้ครับ ขายต่อคันนี้ไม่ใช่ยังผมตั้งตรงนี้แหละข้างหน้าครับค่อยๆปล่อยรอบหมุนไปเรื่อยอย่าไปฟรีนะไปเลยร้อยมาได้ ในเมื่อรถของพวกเราไม่สามารถขี่บนทรายได้ ตอนนี้ก็คงต้องเปลี่ยนไปใช้บริการรถ ATV หรือมอเตอร์ไซค์วิบากของเจ้าถิ่นแทนแล้วล่ะครับ
ขีดจำกัดของความแรง All New CBR 300Rเป็นอย่างที่คาดหวังไว้อาจจะถูกขาดบ้างเล็กน้อยเมื่อเช้าอาจจะแบบว่าเป็นทะเลทรายที่เป็นทะเลทรายท่องเที่ยวครับอาจจะไว้เดินเล่นขึ้นไปดูหรือว่าเอาไว้เล่นสไลเดอร์แต่อันนี้ก็แบบว่าทะเลทรายขาวอันนี้ก็จะเป็นแบบเอาไว้ขับขี่ยานพาหนะจริงๆสวยมากครับรถผมแอฟริกาทวินครับตำนานปาริดาก้าเลยครับแต่คนขับกากๆนี่ก็ไปไหนไม่ได้เหมือนกันฮะพาเขามาเที่ยวทะเลทรายอย่างที่เขาเกิดมาครับก็ดีใจมากไม่เห็นทะเลทรายนะเราเห็นแต่ในหนังจีนตอนเด็กๆวันนี้เราได้มาคุกคุ่นผมเชื่อว่าผมเป็นคนที่เล่นทรายเยอะที่สุดในแก๊งนี้แล้วแหละ วันนี้เล่นสไลเดอร์ก็ ATV ครับจะเซอร์ไพรส์อยู่นี่ว่าอย่าง ATV เนี่ยเขาจะมีเด็กซ้อนไปด้วยเขาบอกให้คอยดูแลเราแต่พอมาขี่ไปสักพักเนี่ยมันจะคงหงุดหงิดว่าเราทำอะไรอยู่มันไม่ยอมไปไม่ยอมขึ้นไม่ลงนาทีแล้วเขาก็เลยขี่ให้แล้วขี่ให้ดูเท่านั้นแหละ แต่แข้งข้างยกล้อขึ้นไปโลดโผนมากครับคิดว่าถ้าเราหัดสัก 2-3 วันก็ยังไม่ได้อย่างมันนะค่อนข้างผมที่พามันเหน็บเอวไปด้วย มาพักผ่อนนั่งดูชิวๆก็อิ่มแล้วครับไม่เอารถลงพี่ครับผมแค่นั้นก็เหนื่อยแล้วสนุกมากครับเพราะว่าขึ้นไปลองละขับ ATV ไปก็มันแต่ว่าคนที่ขับพาไปมันกว่าค่ะพาสไลด์ลงเนินแบบวูบลงไปแล้วพอถึงพื้นรู้สึกเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ค่ะคุ้มค่ากับการที่พยายามที่จะมาเพราะว่าตอนนั้นคือเหมือนทุกคนก็กำลังแบบถอดใจละเตรียมกลับไปละแต่พอรู้ว่าได้มาแล้วก็มาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าคุ้มมากค่ะอยากกลับมาอีกรู้สึกดีใจครับแล้วก็เราทำได้แล้วครับในสุดเราก็สามารถมาขี่รถบนทะเลทรายได้ถึงมันจะไม่ใช่รถของเราเองแต่ก็เต็มที่ครับสนุกดีครับอยากเอารถเราไปขับบนทะเลทรายให้ได้ครับแต่เนื่องจากรถเรามันหนักเกินไปครับเราลองปล่อยลมยางดูก็แล้วก็ไม่ได้เนื่องจากน้ำหนักมันเยอะครับมันจมก็ต้องยอมแพ้ครับมาไกลสุดประมาณสัก10 เมตรครับแล้วก็ขับกลับคืนได้คะแนนครับเมื่อกี้เล่นATV ครับกับมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ครอสนะครับวิบาก2 อย่างมันมากครับเอาจริงๆมาข้ามเวียดนามมาได้ผมจบแล้วนะได้เดินทางได้ขี่รถเนี่ยผมโอเคแล้วไม่ต้องมาตรงนี้โอเคถือเป็นกำไรครับใช่หลายอย่างเลยค่ะทั้งประสบการณ์มิตรภาพคือทุกคนเหนื่อยกันหมดแต่ว่าคือทุกคนช่วยกันแก้ปัญหาได้ดีเลยค่ะไม่มีแบบโยนให้กันไปมาคือทุกคนช่วยกันหมดก็ถือว่ามันจุดหมายแล้วนะครับผมครับจุดหมายที่ใฝ่ฝันมาเห็นแล้วก็คุ้มเป็นพื้นที่ทะเลทรายที่กว้างขวางมากครับผมเป็นอะไรที่เราไม่เคยเจอแล้วเรามาครั้งนึงในชีวิตมันก็คุ้มครับผมครับคุ้มไหมผมว่ากึ่งๆนะคำว่าคุ้มมันคงได้ไม่เต็มปากถามว่าสนุกวันนี้เป็นวันแรกที่รู้สึกว่าเราได้เที่ยววันที่4 วันแรกเนี่ยเราอยู่กับการรอก็เราใช้ชีวิตอยู่ตามชายขอบของประเทศต่างๆเนี่ยอยู่4 วัน 4 คืนแล้วก็เมื่อวานเนี่ยออกถึงเรียกว่าตอนสายคือเช้าที่เราออกแล้วแหละแต่ก็ยังมาถึงที่หมายเนี่ยยังข้ามคือไม่ได้เที่ยวอยู่ดีแล้ววันได้แต่ขี่รถก็มีวันนี้นะครับที่ว่าได้ดอกที่นึงแล้วก็ได้เที่ยวแล้วพรุ่งนี้คิดว่าจะเป็นอย่างนี้อีกวันนึงหวังว่าเป็นอย่างนั้นนะวันที่มีความหวังกับวันที่สิ้นหวังครับตอนนั้นคือเราอยู่ระหว่างก้ำกึ่งคำว่ามีสิ้นหวังแล้วก็มีความหวังแค่ลิบหลี่ที่ว่าจะเข้ามาได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแต่พอเราเข้ามาได้แล้วกับวันนี้ทุกคนรู้สึกแฮปปี้แล้วก็มีความสุขกันทุกคนครับก็พร้อมที่จะลุยกันต่อไปครับก็สำเร็จแล้วครับเรามาถึงทะเลทรายจนได้ครับสำเร็จแล้วไปทุกที่ที่มีทางไปทุกที่ที่มีฝันแล้วครับโอเคไปทุกที่ที่มีฝันครับไปกับ Beast Rider
ถึงแม้การมาทะเลทรายขาวจะถือเป็นการพิชิตฝันได้สำเร็จ แต่ว่าถ้าจะให้สมบูรณ์พวกเราคงต้องมีภาพที่ระลึกของพวกเรากับรถจากระลึกไว้ที่นี่สักภาพครับ ซึ่งบังเอิญเหลือเกินที่พวกเราไปเจอทางปูนที่ถูกทรายกลบไว้ทำให้รถของพวกเราสามารถใช้เส้นทางนี้ตะกุยผ่านทรายขึ้นไปจอดรถถ่ายภาพหมู่ร่วมกันได้ ถือว่าเราโชคดีจริงๆครับ ตอนนี้เราก็จอดรถเซตมุมแต่งหล่อกันจนพร้อมแล้ว เรามาทำภารกิจนี้ให้สมบูรณ์กันดีกว่าครับ และแล้วภารกิจพิชิตฝันที่ทะเลทรายเวียดนามก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ถึงแม้ว่าจะต้องผ่านช่วงยากลำบากมาในช่วงแรกๆอยู่หลายวัน แต่ว่าพวกเราก็ยังคงร่วมแรงร่วมใจช่วยเหลือกันฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมาได้เชื่อว่าการมาทะเลทรายครั้งนี้คงจะอยู่ในความทรงจำของพวกเขาไปอีกนานอย่างแน่นอนครับ ถึงแม้การทำตามความฝันมันจะยากแต่มันก็สำเร็จได้เมื่อเราไม่ยอมแพ้และลงมือทำให้สำเร็จแบบทีม Beach Rider นี่แหละครับตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วที่พวกเขาจะต้องกลับไปที่ฟานเทียสเพื่อพักผ่อนเตรียมตัวเดินทางต่อไปที่ดาลัสและยังคงมีเรื่องราวและเส้นทางข้างหน้าที่รอพวกเขาอยู่อีกเยอะครับสำหรับวันนี้ขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่สามารถพิชิตความฝันได้สำเร็จครับก่อนจากกันไปเราขอทิ้งท้ายไปพร้อมกับภาพวิวที่สวยงามของสองข้างทางที่มุยเน่ครับแล้วพบกันใหม่ตอนต่อไปกับ Beach Rider ไปทุกที่ที่มีฝันครับ